คลื่นมีน่ารักฮักเรดิโอผู้นำวิทยุลูกทุ่งออนไลน์สมบูรณ์แบบจะแรกของเมืองไทยรู้กฎหมายไว้เธอจะเกิดผลโดยทนายเกิดผลแก้วเกิดและกบเก๋ครับผมมีติดตามฟังจากเกาหลีด้วยนะฮะคุณธนพรใช่ไหมครับสวัสดีค่ะอันยองฮาเซโยนะบอกฟังจากเกาหลีใต้ค่ะกำลังติดตามข่าวอยู่พอดีหมายถึงข่าวสัญญกรรมเมื่อกี้เนี่ยไงค่ะคือเพลงของน้องเมย์จิรวรรณนะคะก็นอนไม่หลับแล้วดูมิวสิกก็สวยด้วยนะครับสวยน้องน่ารักหน้าตาเขาหน้าเด็กมากเลยอ่ะก็เลยแบบเฮ้ย34แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยพี่เกิดคะแต่ว่าอยากให้แปลเป็นภาษากฎหมายเมื่อกี้ถามหลังไมค์แล้วพี่แบบตอบไม่เต็มปากนอนไม่หลับถ้าไม่กลับพร้อมเธอเนี่ยเข้าใจได้แต่ถ้าเกิดฉันคงอะไรนะฉันคงนอนไม่หลับถ้าไม่กลับพร้อมกันฉันคงนอนไม่มันคำว่านอนไม่มันเนี่ยพี่แปลเป็นภาษากฎหมายให้ฟังหน่อยมันคือยังไงคะหมายถึงว่านอนเราต้องกินถั่วหรืออะไรนอนไม่มันคือนอนตดหรือเปล่า นอนไปด้วยตดไปด้วยถึงจะมันหรือเปล่าถ้าไม่กลับกันหมดฉันคงต้องนอนตดไม่น่าไปได้นะครับผมคุณวาเลนไทน์นะบอกว่าเพลงเพราะฟังเพลินเลยค่ะก็ถ้าเกิดชอบเพลงก็ตามมาที่คลื่นหมีน่ารักฮักเรดิโอได้พรุ่งนี้ 10 โมงถึงบ่ายโมงก็จะเป็นเพลงเรโทรนะคะก็จะมีเพลงอย่างเงี้ยให้ฟังเก่าๆสตริงย้อนยุคโบราณใครชอบเพลงลูกกรุงก็ฟังได้เพื่อชีวิตก็มีแล้วก็บ่ายโมงครับพรุ่งนี้เพื่อชีวิตเต็มๆเลยแล้วก็จะมีลูกทุ่งเพราะๆให้ฟังตลอด24ชั่วโมงด้วยพูดถึงเกาหลีใต้นี่มีแฟนรายการเราที่นั่นเยอะเหมือนกันเยอะค่ะเห็นหลายคนเข้ามาทักทายกันเดี๋ยวถ้ายังไงเดือนกันยาผมก็ไปเกาหลีใต้นะครับพี่จะไปทำอะไรคะไปทำอะไรครับไปดูโรงพยาบาลนี่แหละครับคือหาทางหนีทีไล่ที่จะพาพี่จุ๋มไปแหมไปกับใครเดี๋ยวเขากลับมาหล่อเลยงวดนี้ผมต้องไปหาข้างหน้าครับไปหาข้างหน้าคือพี่จุ๋มไม่ได้ไปเลี้ยงหมาครับผมให้เลี้ยงหมาก่อนโอ้ยกดขี่เขาไปมาก่อนผมแล้วเขาไปผมเลี้ยงหมาคนเดียวเป็นเดือนเลยครับรอบนี้เราก็เอาบ้างนะฮะแต่แบบกลับมาพี่เกิดอาจจะแบบนะจำหน้าพี่เกิดไว้นะคะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจมูกโด่งเลยใครเป็นเจ้าหนี้ผมจำไว้เลยนะครับรับรองไม่เจอผมแน่นอนครับหน้าเดิมหน้าเป็นนิชคุณเลยนะคะแล้วพี่เกิดจะไปหาตรงตม.นะเกจะขำมากตม.เวลาที่แบบผ่านไปเพราะเขาจะมีพวกทัวร์พาไปทำศัลยกรรมอ่ะแล้วพอดูพาสปอร์ตอะค่ะคือมันแค่ประมาณ7วันน่ะเขาก็จะให้กลับหน้าในพาสปอร์ตกับหน้าที่ไปทำมาไม่ตรงกันอย่างเงี้ยก็จะมีหลายคนที่เขาแบบเช็คอะขำอันนี้คือจะขำจะมีแบบก่อนหน้าเราถ้ามีใครแบบมาแบบหน้าบวมๆอะไรเงี้ยเราจะรู้เลยว่าเขาไปทำศัลยกรรมมาเยอะมากนะคะสนุกสนานนะคะเอาล่ะมาถึงอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่พี่เกิดผลไม่พูดไม่ได้วันนี้ค่ะเรื่องของคุณครูค่ะเป็นแม่พิมพ์ของชาติมันยังไงคะพี่เก๋งงขอถามคำถามหนึ่งที่คาใจก่อนคือคำว่าปฏิญญามหาสารคามปฏิญญาหมายถึงอะไรคำว่าปฏิญญาหมายถึงอะไรคะพี่ปฏิญญาเป็นภาษาหมายถึงว่า การตกลงร่วมมือกันหรือการตกลงกันว่าการลงข้อร่วมกันตกลงกันว่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกันลงชื่อร่วมกันอย่างนี้ครับค่ะส่วนจะใส่ปริญญาอะไรก็แล้วแต่ตามแล้วแต่สถานที่ส่วนใหญ่ก็จะใช้ปริญญาในสถานที่ที่ตกลงกันนะครับอย่างเช่นอันนี้คือปฏิญญามหาสารคามใช่ครับที่ไปตกลงกันว่าเราจะไม่ใช้หนี้ประมาณนั้นสรุปง่ายๆสมมุติว่าเรา3คนทำปฏิญญาฮักเรดิโอเพื่ออะไรมันก็ต้องมีเพื่อคนเราไม่มากพอสิมันต้องคนแบบจำนวนมากต้องคนเท่าไหร่ถึงจะเป็นปฏิญญาได้คะพี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาใจคนอัตราเท่าไหร่นะครับถึงจะเรียกตัวเองว่าปฏิญญานะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าผมใช้คำทั่วไปว่าข้อตกลงนะครับก็น่าจะหลัก100 คนขึ้นครับนะฮะก็เลยแบบด้วยความที่แบบต้องยอมรับตรงๆว่าไม่ได้ตามข่าวนี้ไม่ได้อ่านในรายละเอียดรู้แต่ว่าเฮ้ยพี่เกิดโพสต์เรื่องนี้มันมีเรื่องที่คนก็โพสต์กันมันมีเรื่องที่มีข่าวออกมากันก็ได้ยินแวบๆว่ามีคุณครูจำนวนหนึ่งรวมตัวกันในนามของปฏิญญาแล้วก็มีอะไรนะชพค.ชพค.ถูกไหมคะเก๋พูดถูกชพค.กับคพช.ชพค.กับคพช.ย่อมาจากอะไรกับอะไรคะผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้มันมีแบบช่วยครูอ่ะคือคพช.หมายถึงคณะกรรมการช่วยเหลือสวัสดิการครูราชการอะไรเงี้ยส่วนชพค.หมายถึงคล้ายๆกองทุนชาปนกิจ
ของครูที่เป็นสมาชิกประมาณนี้นะครับอ๋อค่ะก็ออกมาเพื่อจะสนับสนุนตรงนี้นะคะอ๋อคุณวาเลนไทน์บอกกดติดตามแล้วค่ะจากฝรั่งเศสฝากโหลดแอปพลิเคชัน Hug Radio ด้วยนะคะเข้าไปกดโหลดได้ฟรีทั้ง App Store และ Play Store นะคะพิมพ์ว่า Hug Radio ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้แล้วก็ต้องบองชูใช่ไหมคะบองชูพี่เกิดเก่งมากบองชูบองชูเชิดแต้มกำมองตะเลวุผมไม่เคยไปฝรั่งเศสค่ะแต่ผมรู้จักเศสฝรั่งพี่เกลือด้วยใช่ไหมคะโอ้ต้องแสดงความยินดีแล้วถ้าอย่างนั้นนะเพราะว่าฝรั่งเศสแชมป์โลกนะฮะแล้วทีนี้คือย้อนมาแล้วยังไงคะเพราะเขารวมตัวกันเพื่อที่จะอะไรเรื่องของหนี้เรื่องของอะไรมันพี่รบกวนพี่เกิดเล่าให้ฟังให้คนที่แบบอาจจะแบบอย่างเก๋ๆแบบว่ามันข้อมูลมันเยอะมากเก๋อ่านไม่เข้าใจพี่อธิบายสั้นๆหน่อยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นคืออย่างนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่คณะครูคณะหนึ่งซึ่งเป็นสมาชิกชปค.ครับร่วมกันลงนามเรียกว่าปฏิญามหาสารคามมีเงื่อนไขว่าคือให้รัฐบาลกับธนาคารออมสินเนี่ยยุติหรือพักโครงการทุกโครงการที่เป็นหนี้ของคปช.นะครับทุกโครงการในโครงการของคปช.หรือคณะกรรมการช่วยเหลือครูอะไรทั้งหลายแหล่นี่ครับมันก็จะมีโครงการย่อยของมันซึ่งมีโครงการย่อยโครงการหนึ่งคือโครงการชปค.ซึ่งเป็นโครงการเกี่ยวกับการชาปนกิจนะครับปัญหามันคือเริ่มเดิมทีเนี่ยครูทั่วประเทศมีปัญหาเรื่องหนี้สินค่ะเห็นว่า 400,000 กว่ารายเป็น 7-8 แสนแล้วแหละครับพูดถึงนะ7-8 แสนมีปัญหาเรื่องหนี้สินแต่มีครูที่เป็นครูที่เป็นสมาชิกชปค.ประมาณ 400,000 กว่านะครับ400,000 กว่าแต่เนี้ยมันก็มีความเห็นความต้องช่วยเหลือของคณะกรรมการคปช.นี่แหละอยากจะให้ช่วยเหลือครูที่ไปเป็นหนี้นอกระบบหนี้นู่นหนี้นั่นหลากหลายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูงๆแล้วสู้ไม่ไหวจนเจ้าครูไม่เป็นทำการทำงานสิ้นเดือนมาเจ้าหนี้มารอหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีความคิดเห็นว่าเราไปกู้เงินกับธนาคารออมสินไหมเพื่อให้ธนาคารออมสินช่วยเหลือธนาคารออมสินก็มีเงื่อนไขว่างั้นถ้ามันกู้จำนวนมากถึง400,000 ล้านบาทเนี่ยมันต้องมีหลักประกันนะหนึ่งหน่วยงานของโรงเรียนหรือคปช.อะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ต้องเป็นคนหักเงินเดือนที่ใช้หนี้2แล้วก็ต้องมีหลักประกันเงินหนึ่งเอาคนค้ำประกัน2เงินชาปนกิจครูที่จะต้องเอามาใช้ค้ำประกันแต่ว่าเขาไม่เอาเงินชาปนกิจที่ก่อนหลังตายเขาต้องการเอาเป็นหลักประกันที่เป็นก่อนตายก็คือมาทำประกันกับเขานะครับแล้วก็ให้กู้ดอกต่ำที่สุดก็คือ6.5%เพื่อเอาไปใช้โปะหนี้ปิดหนี้แล้วเหลือหนี้เดียวกับธนาคารออมสินนะครับมันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ปี42 43แล้วก็ว่ากันไปก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับลูกหนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกหนี้ที่ดี 80-90% เป็นลูกหนี้ที่ดีมีบ้างที่คณะครูบางท่านอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับแต่มันแปลกตรงที่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการระยะยาวนะครับธนาคารออมสินเก็บดอกเบี้ย6.5%6%ก็แล้วแต่ว่ายินยอมไม่ผ่อนได้จนถึง30 ปีแม้เกษียณราชการไปแล้วก็ยังสามารถผ่อนได้ก็ไม่ได้แบบบีบบังคับหนักหน่วงอะไรนะครับตรงเนี้ยทีนี้พอผ่อนเยอะๆใช้ระยะกู้นานๆเนี่ยดอกเบี้ยมันก็เยอะครูก็มีความรู้สึกว่าจ่ายส่วนใหญ่ดอกเบี้ยเงินต้นไม่ค่อยลดดอกเบี้ยทั้งนั้นซึ่งมันแตกต่างจากครูที่เขามีวินัยในการชำระหนี้แล้วก็บางคนชำระหนี้ระยะสั้นนะครับผมก็เป็นหนี้ 2-3 ล้านสมมุติว่าผมผ่อนรถ2 คันละล้านกว่าบาทผมก็จ่ายระยะ6 ปีเองแป๊บเดียวผมก็ดอกเบี้ยไม่ท่วมเหมือนกับหนี้30 ปีจริงไหมครับเพราะจ่ายไปจ่ายมาก็เพิ่งจะบอกว่าเพิ่งจะรู้ว่าสัญญามันไม่เป็นธรรมอย่างนี้หลังจากที่ได้รับเงินไปแล้วใช้เงินหมดนะแล้วเพิ่งมารู้ว่าสัญญาไม่เป็นธรรมนะก็เลยรวมตัวกันว่างั้นเราจะไม่จ่ายจนกว่ารัฐบาลกับธนาคารออมสินเนี่ยจะมาตกลงเราพักหนี้ให้เราก่อนพักหนี้ให้เราก่อนเริ่มพักหนี้ให้เรา1 ตุลาคม 2561แต่เรามีเงื่อนไขว่าถ้าคุณยังไม่พักหนี้ให้เรา1 สิงหาคมเนี่ยเราจะงดจ่ายทั้ง 400,000 คนนี่ไงก็เป็นข้อที่2นะครับข้อที่1คือเรียกร้องให้รัฐบาลและธนาคารออมสินพักหนี้โครงการคปช.ทุกโครงการ1 ตุลาคมเป็นต้นไปแต่ในระหว่างที่ยังไม่ถึง1 ตุลาคมเนี่ยให้สมาชิกชปค. 450,000 คนเนี่ยยุติการชำระหนี้กับธนาคารออมสินทุกคนจนกว่าธนาคารออมสินจะมาเจรจาประมาณนี้นี่น้องติ๊ก
ณัฐวีบอกว่าชพค.ย่อมาจากโครงการสวัสดิการเงินกู้ชาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาโอ้โหครับผม จำไม่ได้ ผมเห็นด้วยเลยครับที่มีการใช้ตัวย่อนะฮะเพราะว่าเราก็พูดไม่ถ้ายาวขนาดนี้นะคะแล้วก็มีเมื่อกี้นี้มีจากฝรั่งเศสแล้วก็มีคุณหนูใจแปนอันนี้มาจากโยโกฮาม่าครับญี่ปุ่นต่อค่ะพี่แล้วคือยังไงครับพอแบบธนาคารออมสินว่าไงคืออย่างเงี้ยครับพอครูออกมาประกาศอย่างเงี้ยมันก็มีความเห็นของสังคมไงครับว่าคุณจะเจรจาก็เจรจาไปแต่คุณมาเรียกร้องให้สังคมบอกว่าให้คณะครูที่เป็นสมาชิกชปค.เนี่ยยุติการชำระหนี้ตั้งแต่1 สิงหาเป็นต้นไปเลยเนี่ยยุติการชำระหนี้ได้หรอคะเขาเพิ่งมาขยายความหมายยุติชั่วคราวจนกว่าจะตกลงเจรจากันได้แล้วถ้ามันตกลงกันไม่ได้หรือใช้เวลาตกลงกันนานล่ะหรือว่าถ้าตกลงแล้วคือเหมือนกับทางฝั่งครูเอาแต่ประโยชน์ตัวเองแล้วมันไม่เป็นธรรมกับทางธนาคารอ่ะตัวแทนของครูคุณทีสุริยนต์เนี่ยนะครับจะไม่ผิดนะครับที่ไปดีเบตกันเขาบอกว่าตอนนี้หนี้ธนาคารมันมี 6.5 นะครับส่วนบางคนเนี่ยโดน 8% เพราะว่าถูกปรับไม่ชำระหนี้ตรงกำหนดก็ 8% สิ่งที่เขาต้องการหรือคณะครูกลุ่มนี้ต้องการคือขอ 1% ได้ไหมว้ายโอ้ จะได้เหรอก็ตั้งแต่ต้นเขาตกลงแล้วนี่ว่ามัน 6% แต่นั้นผมก็ไม่รู้เพราะว่าคุณอ่านสัญญาผมก็ถามแล้วว่าอ่านสัญญาไหมอ่านแต่ตอนนั้นอ่านแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะอยากได้เงินเขาตอบมาอย่างนี้อีกแต่ตอนเนี้ยมันไม่ไปทำแล้วผมก็งงไม่ไปทำตอนไหนคะใช้เงินเขาจนหมดแล้วเขาให้อ่านแต่ต้นแล้วไงตอนนั้นก็ว่ากันไปตอนนั้นเป็นทำครับแต่ตอนนี้ไม่เป็นทำก็อยากได้เป็นทำ 1% ครับก็ว่ากันไปนะครับซึ่งยิ่งฟังยิ่งงงอ่ะคือถกเถียงกันนี่เป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่แบบไปตามความรู้สึกโดยไม่มีหลักการเลยก็เมื่อวานนี้พี่เกิดก็ไปนั่งคุยกับเขาตั้ง2 รายการเนี่ยใช่โดยเฉพาะรายการภาคกลางคืนนะครับของรายการอีกช่องเนชั่นนะอันนี้ชัดเจนเลยครับว่ารายการคมชัดลึกเขาไม่สนใจวิธีการเขาบอกว่ามันคือการลบกับเจ้าหนี้มีทางชนะเขาบอกถ้าทำแบบเนี้ยไม่เดี๋ยว เก่งงเดี๋ยวก่อนเริ่มต้นคือคุณเดือดร้อนแล้วธนาคารออมสินเขาก็มาช่วยครับแล้วอยู่ดีๆวันนึงธนาคารออมสินจากผ่อนไม่ไหวไม่ผ่อนไม่มีระเบียบในการผ่อนจากผู้ช่วยเหลือเป็นมิตรที่ดีมากู้ช่วยตรงนั้นกลายเป็นเมื่อวานพิธีกรเขาถามตัวแทนของคณะครูบอกว่าแล้วคนอีก 80% เนี่ยเขาก็เป็นลูกหนี้ที่ดีไงเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยตัวแทนของครูตอบว่ายังไงรู้ไหมครับว่าไงครับลูกหนี้ที่ดีคือขี้ข้าผมไม่อึ้งเลยตกลงคุณสอนลูกศิษย์คุณแบบนี้ไหมเนี่ยมันไปอย่างนั้นได้ยังไงผมอยากจะจบประเด็นนี้นะผมไม่อยากพูดต่อจริงๆนะเฮ้ยมันปวดตับมากเลยแต่พี่ต้องพูดต่อครับเพราะว่าพี่ต้องมีไปออกรายการคืออย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผมพูดขึ้นมาเองเขาพูดมันมีการบันทึกเทปบันทึกอะไรบอกว่าลูกหนี้ที่ดีคือขี้ข้าอยากเป็นขี้ข้าก็เป็นลูกหนี้ต่อไปเฮ้ยแล้วจากลูกหนี้ก็จะไม่จ่ายเขาแล้วมันไม่เป็นขี้ข้าแล้วเป็นอะไรก็จะโดนฟ้องไงค่าขี้ไงไปว่ากันไปคือผมนั่งงงที่ดีคือขี้ข้าวคุยกับอะไรเนี่ยโอ้ผมนี่งงเลยอ่ะไปไม่เป็นนะเจอแบบนี้เพราะว่าครูทีสุริยนต์เขาบอกว่าเขาไม่สนใจวิธีการขอให้ชนะอะไรก็ได้ขอให้ชนะเขาเป็นผู้เสียสละมันแพ้ตั้งแต่คิดแบบนี้แล้วอ่ะเขาบอกว่าเขาแพ้ได้ไงถ้าเขาแพ้เขาไม่มานั่งตรงนี้หรอกสังคมไม่รับรู้หรอกนี่เดี๋ยวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่ามันคือการแบบเฮ้ยคุณไม่มีเหตุผลเลยอะแล้วตอนนี้ออมสินว่าไงล่ะครับออมสินว่าไงคะพอหลังจากที่คณะครูประกาศอย่างนั้นนะครับเมื่อวานธนาคารออมสินออกหนังสือยอมเหรอคะออกหนังสือเวียนครับเวียนว่าให้ตรวจสอบหนี้ที่คณะครูเหล่านี้ผิดนัดชำระหนี้ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ให้เสร็จสิ้นแล้วถ้าใครผิดนัดไม่พูดถึงที่คุณจะเบี้ยวต่อไปนะเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยสนใจนะไอ้ที่ผิดมาแล้วด้วยนะให้เร่งฟ้องภายในสิงหาคมถึงโป๊ะเลยอย่างนี้ค่ะโป๊ะพามก็ดีเลยนี่ครับก็ถูกใจคณะครูด้วยนี่ครับก็เร่งให้เร็วขึ้นเร่งให้เร็วขึ้นแล้วถ้าสมมติว่าไม่สามารถแล้วการรวมตัวกันเป็นจำนวนหลายๆคนไปทำแบบนี้เพื่อจะขอยุติหรือขอพักหนี้ทางธนาคารออมสินเขาก็ไม่ได้สนใจใช่ไหมคะก็ในเวลานี้เท่าที่อ่านจากหนังสือสั่งการนะครับหนังสือเวียนนะเขาไม่ได้สนใจเขาจะไล่ฟ้องทีละคนเลยเร่งเหมือนข่าวบอกว่านักเข้าไปอีกธนาคารออมสินเร่งฟ้องใช้คำนี้เลยใช่ครับเป็นหนังสือสั่งการมาว่าภายในเดือนนี้เดือนที่เราคุยกันอยู่เนี่ยต้องตรวจสอบให้หมดว่าลูกหนี้รายไหนที่ผิดนัดและถึงเวลาฟ้องแล้วและภายในสิงหาคมเดือนหน้าฟ้องเลย
เร็วกว่าที่คิดนะขอบคุณขอบคุณธนาคารออมสินน้องมายินดีกับขอบคุณคุณครูด้วยแทนที่จะไม่เป็นเรื่องคือเป็นเลยนะคะแล้วยังไงกันล่ะครับเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีนะฮะเราต้องใช้คำนี้เลยล่ะครับอันนี้คือเฉพาะในเรื่องของแพ่งใช่ไหมครับพี่ไม่ผิดอาญาใช่ไหมไม่ผิดอาญาครับโอเคเพราะฉะนั้นก็แล้วถ้าสมมติว่าไม่สามารถถ้าเขาฟ้องเราไม่สามารถชำระได้ถ้าเขาฟ้องแล้วไม่ชำระหรือมีข้อตกลงในศาลทำสัญญาเป็นประนอมยอมความกันแล้วผิดสัญญาธนาคารออมสินก็สามารถยึดทรัพย์ยึดบ้านยึดรถยึดเงินที่กู้ไปผ่อนก็เงินอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เงินเดือนที่เป็นเงินของสหกรณ์เงินอะไรก็แล้วแต่นะครับยึดได้หมดแล้วถ้ามีหนี้ส่วนใหญ่มีหนี้เป็นล้านด้วยนะกู้กันมาเป็นล้านเลยนะครับล้านด้วยเพราะว่ามีลูกหนี้อยู่400,000 กว่าคนเนี่ยมีหนี้ที่ธนาคารออมสินปล่อยไปโดยเฉลี่ยตกคนละล้านกว่าบาทโอ้โหกู้ไปทำอะไรกันเนาะก็เอาไปโปะหนี้ซื้อรถมาซื้ออะไรมาก็ไปโปะหนี้กันซื้อรถซื้อบ้านถ้ามันมีหนี้เกินกว่า1 ล้านบาทเขาก็ฟ้องล้มละลายได้ถ้าฟ้องล้มละลายมันก็ขาดคุณสมบัติข้าราชการก็ต้องออกจากราชการหนักไปอีกครับทีนี้ก็จะไม่มีเงินเดือนมาผ่อนอีกก็ไม่มีอะไรมันเป็นความมันเขาเลือกไงครับเขาบอกว่าไม่เป็นไรผมมีวิธีจัดการผมบอกได้เลยครับวิธีจัดการของคณะครูเนี่ยผมว่ากลืนน้ำตาแน่นอนมันเห็นแก่ตัวจริงๆเก๋เข้าใจการเป็นหนี้เป็นล้านนะเพราะว่าเก๋ก็มีหนี้เป็นล้านเรื่องค่าบ้านแต่เก๋ก็ทยอยผ่อนไปนะคือพิธีกรเขาก็ถามผมเมื่อวานว่าอ้าวแล้วครูเขาเป็นหนี้ล่ะมีปัญหาเรื่องหนี้ล่ะผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงผมก็ต้องตอบไปว่าทุกคนมีปัญหาหนี้หมดมีหมดล่ะครับใช่ไหมครับคนไทยมีเฉลี่ยปัญหาหนี้เงินไม่ถึง 50,000 กันทั้งนั้นเลยแต่ที่เขาบอกผมไม่เห็นคิดจะทำแบบนี้เลยค่ะมันมีหนี้มันต้องผ่อนไปมันจะมีบางช่วงนะคะที่การเงินของเรามันหยุดมันชะงักไปอ่ะเราสามารถคุยกับธนาคารได้อย่างของเก๋เรื่องค่าบ้านอ่ะเก๋ไปคุยกับธนาคารเลยบอกเฮ้ยต่อเดือนอ่ะเราผ่อนไหวแค่เนี้ยโอเคไหมเขาบอกโอเคเราก็มีการเจรจาธนาคารออมสินเองก็ออกมาแถลงแล้วนะครับว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้สำหรับลูกครูที่ผิดนัดก็ปรับแล้วนะครับมีการพยายามแก้ไขก็แก้ไขแล้วแต่ครูไม่เอาจะเอา 1% เพราะว่าธนาคารเขาจะต้องหาวิธีประนีประนอมอยู่แล้วเพื่อให้ลูกหนี้สามารถชำระไหวสมมติว่าเราเคยผ่อน 8,000 ต่อเดือนเฮ้ยไม่ไหวว่าเงินเดือนเราไม่ได้เท่าเดิมแล้วมาคุยกันซิคุณไหวเท่าไหร่สมมติเราจาก 8,000 เราขอเป็นเดือนละ 5,000 ได้ไหมเขาก็ให้นะคะเพียงแต่ว่าเมื่อวานได้ยินอาจารย์ทีสุริยันบอกว่าผ่อนเดือนละ 3,000 เป็น100 ปีก็ไม่หมดแล้วทำไมผ่อนเดือนละ 3,000 เป็น100 ปีไม่หมดอ่ะก็คุณเลือกผ่อนอย่างนั้นอ่ะใครบังคับให้ผ่อนแล้วทำไมคุณไม่ผ่อนเดือนละแบบ 5,000 หรือ 6,000 นะผมไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินถ้าไม่คิดว่าจะผ่อนไหวแล้วกู้ทำไมตั้งแต่แรกก็ขายที่คุณกู้ซื้อมานั่นแหละครับง่ายที่สุดนั่นแหละแทนที่จะต้องโดนฟ้องล้มละลายก็อย่าไปมันฟังดูมันไม่น่าเป็นความคิดของคนเป็นครูเลยอะค่ะก็ผมก็ใช้คำพูดแรง พี่ใช้คำว่าก็ไม่อยากเชื่อเป็นครูพูดอย่างเงี้ยจริงมันนึกถึงเพลงครูบ้าทำให้ผมนึกถึงเลยว่าเอ๊ะคุณทำแบบนี้คุณลูกศิษย์ลูกหาที่เขาจบการศึกษาไปได้รับการปลูกฝังแบบคุณเนี่ยเป็นอันตรายต่อสังคมมากเลยนะถูกฮะเป็นอันตรายต่อสังคมว่าครูผมทำได้ครูผมกล้าครูผมเป็นฮีโร่ทำไมผมจะทำไม่ได้กลายเป็นว่าเห็นผิดเป็นชอบพอผมพูดเรื่องเปรียบเทียบกับกยศเอาอีกแหละทำไมนี่กยศนี่อะไรทำไมดอกเบี้ย100 บาทได้คนละเรื่องคนละวัตถุประสงค์คุณกู้มาเพื่ออำนวยความสุขของคุณแต่เด็กเขากู้มาเพื่อเรียนหนังสือครับผมมันใช้กฎหมายฉบับเดียวกันไหมยังมานั่งเถียงผมอีกโอ้ผมบอกตรงๆว่าผมไม่เข้าใจความคิดแล้วมีการเหมือนเทียบกับหนี้เกษตรกรชาวนาอะไรอีกว่าทำไมทีอย่างนั้นประนอมได้อะไรเงี้ยก็ชาวไร่ชาวนาเขามีนี่มีดอกเบี้ยไหมล่ะเขามีเงินเดือนป่ะไม่มีเขาไม่มีไงวันไหนวันดีคืนดีฝนฟ้าไม่เป็นใจก็นั่นแหละก็ลำบากก็จบมันเหมือนเขาจะเอาอย่างเดียวเนาะก็ชัดเจนเขาก็บอกเขาจะเอาอย่างเดียวเขาก็พูดชัดเจนครับมันคือการรบขี้อะไรนะคะลูกหนี้ที่ดีคือขี้ข้าว่าโอ้แล้วอย่างนี้พี่เกิดยังจะไปดีเบตกับเขาอีกเหรอครับมันดูแบบพูดไปมันเหมือนชวนให้โมโหอ่ะพี่ผมว่ามันไม่อยู่ที่ผมคุยหรือดีเบตหรอกผมว่าสังคมเขารู้แล้วว่าคนแบบไหนคิดแบบไหนจริงๆแล้วว่านันเก๋เห็นทนายคนหนึ่งพี่ทนายซุปตาในโพสต์เขาว่าเขามีภาษาไทยวรรณคำวันนี้เสนอคำว่าชักดาบชื่อทนายกอไก่อะค่ะพี่คุณนักนินจาเลยนักนินจาเขาชื่อพรพิษอะค่ะนี่ใครกันชื่อที่ชอบเขาชอบตากผ้าด้วยนั่นน่ะเขามีคำว่าชักดาบครับแล้วสุดท้ายก็มันไม่ได้เป็นตามที่รวมตัวกัน
มันแสดงให้เห็นว่ากฎหมู่ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายการกระทำแบบนี้มันคือกฎหมู่ที่พยายามอยู่เหนือกฎหมายมันไม่ใช่นะซึ่งผิดเนาะก็เป็นคุณครูกันแล้วอ่ะมันไม่ใช่เราเสียดายจริงๆอาชีพครูเป็นอาชีพที่เก็บบูชาที่สุดเลยนะและเป็นอาชีพในฝันตอนเด็กๆทุกอาชีพมีครูหมดเลยทำไมถึงแบบดูถูกอาชีพที่ทุกคนบูชาก็ไม่รู้จริงๆหลักการมันก็มีง่ายๆแค่ข้อเดียวเองคือเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ครับแค่นั้นแหละครับแค่นั้นแหละใช้น้อยใช้มากใช้ยังไงก็ว่ากันไปใช่รู้อยู่แก่ใจนะครับตัวเองเป็นคนสร้างหนี้เป็นคนสร้างหนี้นะครับแล้วจะทำยังไงคุณไม่จ่ายแล้วใครจะจ่ายถูกต้องแต่เก่งงงกับวิธีการคิดของเขามากๆเลยอ่ะไปดูในรายการที่ผมดีเบตพม่าแค่ฟังพี่ก็ปวดตับแล้วค่ะคือแบบเหมือนกับถ้าไปดูเราคงจะเพิ่มความเครียดให้ใจเราว่าเฮ้ยมันเป็นคนมีคนคิดแบบนี้ในโลกด้วยแล้วเป็นผู้ใหญ่ด้วยอ่ะไม่อยากเชื่อเลยจริงๆคิดได้ยังไงอ่ะว่าแบบมันจะเอาอย่างเดียวเกินไปมันคือการรบไม่สนใจวิธีการไม่ถูกนะคะ คุณครูค่ะคุณครูต้องสอนเด็กว่ามันไม่ใช่หมายความว่าคุณจะทำยังไงก็ได้ว่าให้มันได้ผลลัพธ์มาเราสอนเด็กนะครับให้สอนอดทนซื่อสัตย์สุจริตถูกต้องจริงไหมอดทนซื่อสัตย์สุจริตขยันมันเพียรกตัญญูทั้งหมดเนี่ยผมไม่เห็นออกมาจากปากครูไม่ได้คำเดียวเลยใช่ค่ะอย่างน้อยนี่อกตัญญูละเพราะถือว่าธนาคารเขามาช่วยอุ้มคุณก็ผิดละก็ไม่ซื่อสัตย์ละอะไรเขาไม่ได้มองอย่างนั้นเขามองว่าธนาคารเป็นหนี้บุญคุณยังไงธนาคารได้ดอกเบี้ยวันละ 2-3 หมื่นล้านบาท2-3 พันล้านบาทก็เพราะจากคณะครูเท่านั้นแหละนี่คือความมุมมองของครูคนนั้นเป็นอย่างนั้นไปอีกครับว่าธนาคารเนี่ยติดหนี้บุญคุณเขาด้วยโอ้โหจากได้ดอกเบี้ยวันละ 1,000-2,000 ล้านจะเหลือวันละ 1,000 ไม่ได้เหรอโอ้โหแหมมันง่ายไปหมดทำไมมันง่ายไปหมดเลยล่ะครับมันก็จริงๆเขาเป็นคนที่คิดอะไรง่ายๆดีนะเขาดูมาง่ายดีอ่ะผมนี่แบบที่ก็เกาหัวเลยนะฮะเอาล่ะแต่อย่างไรก็ตามเป็นแค่ตัวอย่างของคุณครูกลุ่มหนึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณครูทั้งประเทศนะเพราะอย่างน้อยเขาเป็นแค่หลักหมื่นใช่ไหมคะพี่ที่จากหลักแสนถูกไหมคะที่เขามารวมตัวกันอันนี้หรือว่าเป็นหลักแสนจาก400,000จาก700,000เพราะเขาบอกไม่กี่หมื่นมีทั้งหมด 450,000 คนใช่ไหมครับสมาชิกชปคใช่ไหมค่ะแต่ครูกลุ่มนี้ประมาณ 20% ของ 20% เพราะว่าใน 400,000 เองเขาก็เป็นคุณครูที่มีวินัยก็เต็มใจครูที่มีวินัยเพราะฉะนั้นแค่ 20% นะคะก็อย่าไปเหมารวมหรืออย่าเพิ่งผิดหวังกับอาชีพครูนะคะก็รอดูกันต่อไปว่าธนาคารออมสินเขาจะว่ายังไงแล้วเขาจะวันนี้ที่พี่จะไปเจอกับคุณครูนี่เจออีกไหมที่จะไปผมไม่ทราบว่าแขกรับเชิญอีกคนนึงเป็นใครนะครับโอ้พี่นี่เฟี้ยวมากเลยอ่ะพี่ไปออกรายการรับปากเขาโดยที่ไม่รู้ว่าฝั่งที่จะมาออกกับพี่คือใครด้วยเราพูดบนหลักการไงไม่ได้สำคัญว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับถูกเราพูดบนหลักความจริงแล้วข้อกฎหมายครับเราคือใครก็ได้ค่ะถ้าคุณไม่พูดบนหลักกฎหมายพูดบนหลักการคุณจะพูดเรื่องของคุณมันก็เป็นการนำเสนอมุมมองทั้งสองฝ่ายแค่นั้นเองค่ะซึ่งพี่ไปพูดกี่รายการกี่ครั้งพี่ก็พูดเหมือนเดิมเพราะพี่เอาความจริงมาพูดเอาหลักกฎหมายติดตามกันครับ TNN ใช่ไหมครับวันนี้ใช่ครับกี่โมงนะฮะถ้าไปทัน3 ทุ่มก็3 ทุ่มถ้าไปไม่ทันก็เบรก3 ทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวเราจะรีบเพราะว่าเดี๋ยวมีแค่สายเดียวเนอะวันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวรับสายให้พักฟังอารมณ์แบบน่ารักของคุณครูแล้วหลังจากเพลงนี้1สายเรื่องของการโดนขโมยคอนเทนต์ใน Facebook ไปทำธุรกิจนะคะจะฟ้องร้องได้หรือเปล่านะคะอันนี้เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะโดนเรื่องของการขโมยคอนเทนต์นะมันเป็นลักษณะไหนเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้นะน่ารักอมยิ้มกันนะคะ